3 บ้าเลย2 ที่ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในตอนนี้เราก็มาพบเจอกันในเกม Dead Rail กันอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อจากเมื่อวานหรือพัทที่แล้วนะครับเราได้เดินทางมาเรื่อยๆจนเจอหมู่บ้านแห่งนี้เข้าพวกเราก็สำรวจไปบ้างนะครับซึ่งผมไม่ได้เอาฟุตเทจนั้นมาให้รับชมกันเพราะว่าอะไรกูลืมบัตรเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไปเล่นต่อกันเลยดีกว่าไอ้ปืนเชียร์นี่ต้องยิงหัวเจอเก้าอี้ตื่นเต้นเนาะเจอเก้าอี้ถ้ามึงไม่มีเกมแบบมันก็ตุยเพื่อนเลยหลังจากปล้นทรัพย์สินมีค่าแม้กระทั่งไม้กางเขนของโบสถ์ผมก็เอาและเจอปืนใหญ่นิวเอ็กอาร์มสตรองที่เพื่อนเก็บมันขึ้นมาได้ผมกับเพื่อนก็รีบกลับขึ้นไปบนรถไฟแล้วก็เริ่มเดินทางกันต่อหลังจากผมกับเพื่อนนั่งรถไฟนี่เป็นเวลานานอาการของผมก็เริ่มออกเพลงเด็ดเร็วสมองไหลกระโชกหมดละออกมากกว่าอันนี้บุกไหมเข้าไหมเข้าเลยด้วยเสียงอันนี้ก็เข้าใจอยู่เพลงมาแล้วเพลงเราใจสุดๆแกอยู่ไหนนี่ไอ้ตายด้วยโอ้มันก็เป็นกันนะแด็กออยแด็กออยกินน้ำมันตอนนี้ตัวทีจัดการเองไอ้นี่คนรักไหนนี่คนรักตายแล้วเพื่อนเลยช่วยด้วยช่วยกูด้วยกูโดนไอ้เหี้ยนี่ไล่help ช่วยด้วยใครก็ได้ยิงมันทีไอ้เหี้ยไม่มีใครช่วยกูเลยกูตายไม่เห็นอะไรเกือบตายอีกหลังจากผ่านค่ำคืนที่เซเลเนียเตียตังในขนาดนั้นมาพวกผมกับเพื่อนก็หิ้วกับตนเองแล้วก็เก็บของที่นี่ให้เรียบร้อยและก็ออกเดินทางมีแค่นั้นแหละไปเราไม่อยู่ไม่ใช่เราไม่อยู่อะไรล่ะไปกันต่อในส่วนนี้ผมอาจจะไม่ค่อยพูดอะไรมากนะครับผมเพราะว่ามันเยอะแล้วมันซ้ำเยอะแล้วพวกมึงอยากดูอะไรกันนะขายของซื้อของแล้วก็ไปแค่นี้เนี่ยเดี๋ยวถ้ามีคอนเทนต์อะไรเด็ดๆเดี๋ยวเอามาให้ดูแล้วกันแต่ถ้าเป็นที่นี่ตอนนี้แล้วก็ไม่ขายของซื้อของเละไปเลยเครื่องยนต์จุด44แรงม้าอะไรก็ช่างตัดมาตอนพวกผมเจอหมู่บ้านกันดีกว่านะครับก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับหมู่บ้านนี้พวกเราก็เก็บของเคลียร์ซอมบี้แล้วก็เดินทางกันต่อแต่ก่อนที่จะเดินทางกันนั้นเราก็มารับชมเสียงของเพื่อนของผมกันดีกว่าใจไว้กุมหากุมหัวใจค่อยไว้เลยนั้นเป็นไรเพื่อนระหว่างทางก็แวะบ้านหลังสีฟ้าหลังนี้เสียก่อนแต่ดูเหมือนเพื่อนผมจะพบสิ่งบางอย่างที่แสนจะลึกลับนั่นคือมาลิเตโพนี่และก็ไปถึงที่พักจนได้ก็เหมือนอย่างเช่นเคยที่เคยมาถึงที่นี่ขายของซื้อของและก็ไปลุยกันต่อ go baby ระหว่างการเดินทางก็ได้เจอม้ากลุ่มหนึ่งเข้าแต่ก็ไม่ใช่ประเด็นของเรานั่นก็คือหมู่บ้านที่อยู่ตรงหน้าตามสเต็ปเดิมเลยครับผมเข้าไปเคลียร์ซอมบี้และลูทของแต่ครั้งนี้แตกต่างจากเดิมไปหน่อยว่าผมตายhelp me หลังจากกระเสียกระสนให้เพื่อนมาชุบเพื่อนก็มาชุบจนได้ดูเหมือนผมงอแงดิ้นเกินไปหน่อยเพื่อนใช้มาตรการพิเศษทันทีโดยการจับคอผมแล้วก็เอาแบนเนสยัดตูดผมให้ผมซึกขึ้นมาอีกทีโดนกับพี่ผมก็โดดด้วยเอาไม่ครั้งหนึ่งหลังจากเกือบได้ไปคุยกับปลายลากมะม่วงผมก็ได้เก็บของต่างๆที่ตกกระจายเต็มพื้นไปหมดพอตกค่ำผมก็วิ่งไปหลบภายในบ้านรอให้ถึงเช้าในคืนนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่คืนฟ้าผ่าเฉยๆพอนึกได้อีกทีก็ออกไปเก็บของด้านนอกจนเช้ากันเลยทีเดียวไปรีดหมู่บ้านนี้จนเฮี้ยนหมดละไปดีกว่าออกเดินทางได้ไม่เยี่ยนหรอกให้มันปล่อยมันไหลไปเอารถไป
ก็อย่างเช่นเคยครับขายของแล้วก็ซื้อของมา แต่ครั้งนี้ผมไม่ได้ซื้อนะเพราะว่าผมไม่มีอะไรจะซื้อแล้วร่ำรวยเงินทองแดงเรียบร้อยแล้วนะ เลยเอาเหรอเอามันซื้อได้แพ็คเดียวเหรอ แพ็คเดียวในแต่ก่อนมันซื้อได้เรื่อยๆเลยเว้ยถ้าเรามีเงินอ่ะแต่แพ็คนี้ไม่ใช่ วงเล็บนายแม่แค่หมดนี้หมดเดียว อ๋อเหรอ หลังจากถ่ายรูปไป1 แชะก็เริ่มเดินทางกันได้เลย การเดินทางต่อไปนี้จะเป็นการเดินทางแบบรวดเร็ว ก็คือไม่ใช่หรอกกูขี้เกียจตัด หลังจากโดนฟ้าผ่ารอบที่ 1ก็โดนรอบที่ 2แต่รอบนี้โดนตัวเต็มๆเกรียมในเกลือแต่เนื่องด้วยโชคที่มีความหนาแข็งแกร่งเท่าเทียบกับสายไหมผมก็ฟื้นฟูฟื้นฟ้าอะไรวะเนี่ยหลังจากตื่นขึ้นมาก็เก็บของตนเองแล้วก็ไปรูทของภายในหมู่บ้าน พบเจอกับดาบสุดเฟี้ยวแย่งแบงค์อันที่ 1ไม่ทันไปต่อแบงค์ที่ 2ก็ไม่มีเฮียอะไรเหมือนเดิมขโมยไม้กางเขนโบสถ์และก็เชื่อมต่อไมค์มาจ้องหน้าเพื่อน2 คนนี้เพราะว่าจู่ๆผมก็เด้งออกจากเกมเพราะเนื่องจากว่าผมไปกดปิดอัดวิดีโอไว้เพื่อประหยัดความจำเครื่องและเพื่อนก็พยายามสื่อสารโดยการพิมพ์บอกว่าผมลืมเปิดไมค์ใน Discord พอเพื่อนบอกว่าให้เข้าดิสผมก็เลยรู้ตัวทันทีว่าผมนั้นลืมเปิดไมค์ แล้วไอ้เหี้ยจริงด้วย และเราก็จอดรถไฟเพราะว่าเจอสถานที่หนึ่งที่น่าหลูดมาก และที่เห็นว่าของผมหายใช่ของแม่งหายไอ้เหี้ยผมเลยต้องปล้นเอาจากเพื่อนเอาพอมาถึงสถานที่ดังกล่าวแล้วก็ได้พบว่ามันมีความเหมือนกับโรงงานล้างอะไรสักอย่างอยู่ แต่ความเป็นสหาย3 โรคของเรานั้นก็เดินมุ่งหน้าเข้าไปยังโรงงานแห่งนี้ และพวกเรา3 คนก็ได้ประกอบร่างสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งขึ้น นั่นก็คือปีศาจตังเมกล้ามตลอดและก็เอาชีวิตรอดกับฝูงซอมบี้3 ล้านตัวที่กำลังพุ่งหน้าเข้ามาที่โรงงานนี้ หลังจากปีศาจตังเมนั้นได้หายตัวไปพวกเราก็รีบกลับขึ้นไปที่รถไฟแล้วก็เดินทางกันต่อแบบไม่สนอะไรขายของซื้อของไปกันต่อ ตอนนี้ก็ 60,000 กลมแล้วนะกลมกิโลเมตรเนี่ย อ๋อ ชื่อย่อใหม่ กระมัง กิโลเมตรไม่ใช่นะ กลมไงกลมกิโลเมตร กระมัง เมตรไม่ใช่เหรอวะ ไม่คือหมายถึงว่าแบบตอนนี้เป็น60 กิโลเมตรแล้วใช่ปะหรือเปล่าวะ ฮะ ช่างมัน yes ช่างมันเถอะกูไม่รู้เรื่องอะไรไม่ได้เรียนตั้งนานลืมหมดละกูเอาความรู้ทั้งหมดที่เรียนมาจากครูคืนเข้าไปแล้วเพื่อนในหัวสมองกูเหมือนกระดาษแผ่นหนึ่งที่ไม่มีการขีดเขียนใดๆทั้งสิ้น พอทบทวนความรู้ที่ร่ำเรียนมาเสร็จก็ปล้นหมู่บ้าน และก็จากไปหอดหมองพักโตก็สีเนียว่าขายของกับซื้อของสัมพันธ์เนี่ย ไปกันเลยลุยกัน และนี่ก็จะเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายของพวกเราเพราะเนื่องจากคลิปนี้ใกล้จบแล้วรวมถึงเกมแม่ก็ใกล้จะจบแล้วใกล้จะจบอะไรวะใกล้จะจบสิลิ้นพันหมดแล้ว และแล้วเราก็มาถึงสถานที่สุดท้ายที่เราจะได้เข้าไปแล้วนะ ที่พวกเราจะใช้ที่นี่เป็นทางผ่านไปเม็กซิโกที่เราจะไปกันในวันนี้โยนแม่ง มาแล้วเฮ้ยจ้า ถ่ายไม่ได้เราจะจบเกมไม่ทันหรอก ใช่ครับบอสตายได้ง่ายมากเลยอะพวกผมนี่ยังไม่ได้ใช้แรงแบบเต็มเน็ตเต็มเหนียวเลยนะบอสแม่งกระเดี้ยงนั่งแองแม็กอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะแหม่พลัง3 หน่อของพวกเรานี่มันสุดยอดจริงๆไปนั่งชิลบนรถไฟรอออกจากเกมนี้กันได้เลย ทีนี้เราต้องรออีก1 นาที 20 วิรอกันไปยาวๆฟังเพลงเร้าใจนี้ไปก่อนเรามายืนเป็นไรเราอยู่ในรถใช่เราอยู่ในรถเราปลอดภัยไปแล้วหมาป่าทำอะไรเราไม่ได้นอกจากเรากันเองเดี๋ยวแป๊บนึงดูมาเลยท็อปมาเลยท็อปเลยอีก30 วิครับแล้วตอนนี้คุณแหลกสุดๆ15 วิทีอัดไม่ทันแอดเจ็ดหกมาแล้ว4 3 2 1เย้จบเกมยูเอ็กซ์เ โอ้เกมจ
เก็บสติแล้วแม่งยังมีเพลงคาร์บอยอยู่นะ